ช่คนไอ้ที่มีสัจจาปลาทูนี่แหละเป็นอาหารหลักเราคนไทยจะไปแห่งไหนก็มีปลาทูในตัวเอาข้าวไปยำหม่ำกับปลาทูกับปู